ชาวบ้านขอข้าวชาวบ้านแดกทุกวันอ้าวเขานั่งนะครับเขานั่งเลยอย่าใครจะมาเดี๋ยวนั่งรอแป๊บใจเย็นเอาวันอาทิตย์นะครับเอาอธิบายยกถาดตรงนั้นก็พนมมืออะไรใช่ไหมยกถาดเดี๋ยวก็นอกนั้นก็ยกถาดวันอาทิตย์ยกถาดนอกนั้นก็ถือดอกบัวพนมมือไว้เข้าใจไหมอาจารย์ใครอธิบายง่ายๆ เรารักษาทุกคนพร้อมกันทุกคนนะยกถ่ายก็ไม่ยกถ่ายก็สาธุพร้อมกับพระแต่พระตัวจบพระจะกล่าวคำว่าน อกนั้นก็ถือดอกบัวพนมมือไว้วันอาทิตย์ยกถาดขึ้นนอกนั้นถือดอกบัวไว้เขาจะตรวจวันอาทิตย์พอวันอาทิตย์จบก็สาธุพร้อมกัน แล้ววันอาทิตย์จบก็วันอาทิตย์ลงจันทร์ขึ้นนะครับ แล้วก็อธิษฐานเอาตรงนั้นก็ถือดอกบัวพนมมือไว้พอจบวันจันทร์ก็สาธุพร้อมกันเด้ออ้าว เฮียเทียอิติปิโส